การค้นพบโบราณวัตถุถือเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของมนุษย์เทคโนโลยีและเครื่องมือต่างๆได้ถูกใช้ในการค้นหาโบราณวัตถุไปทั่วทุกมุมโลกแต่เครื่องตรวจจับโลหะยังคงเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดและมีประสิทธิภาพดีที่สุดในการค้นหาโบราณวัตถุและของมีค่าจากอดีตซึ่งในวันนี้อับดุลไททูบจึงได้ทำการคัดสรรเพื่อนำมาเสนอให้ชมกันใน4การค้นพบวัตถุโบราณครั้งสำคัญที่มาจากเครื่องตรวจจับโลหะจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับงานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. สมบัติของชาวไวกิ้งย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 8 โจรสลัดชาวไวกิ้งจากสแกนดิเนเวียได้แล่นเรือข้ามทะเลเหนือเพื่อไปโจมตีและปล้นสะดมบนเกาะอังกฤษและในอีก1 ศตวรรษต่อมาชาวไวกิ้งก็เริ่มตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรในแผ่นดินสกอตแลนด์ไอร์แลนด์และอังกฤษโดยกษัตริย์ชาวไวกิ้งหลายคนถึงกับได้ขึ้นปกครองอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ 11 อีกด้วยและในปี 2014 ที่ผ่านมาอดีตนักธุรกิจที่หันมาเป็นนักล่าสมบัติมือสมัครเล่นโดยเครื่องตรวจจับโลหะที่ชื่อ Direct McLennan ก็ได้ค้นพบสิ่งที่หลายคนเชื่อว่าเป็นแหล่งสะสมโบราณวัตถุของชาวไวกิ้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักรเป็นที่ทราบกันดีว่าสมบัติของชาวไวกิ้งที่เขาพบนั้นได้ถูกนำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสกอตแลนด์ซึ่งมีโบราณวัตถุล้ำค่าร่วม100ชิ้นที่เชื่อว่าถูกฝังไว้ประมาณ 1,100 ปีทางด้านแมคเลนแนนได้ใช้เครื่องตรวจจับโลหะพบสมบัติเหล่านี้ในทุ่งสกอตแลนด์ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวกันกับเมื่อ1 ปีก่อนที่เขาได้พบเหรียญจากยุคกลางถึง300 เหรียญสมบัติของชาวไวกิ้งที่ถูกนำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ถูกเรียกภายใต้ชื่อกัลเลเวโฮสซึ่งเป็นที่รวบรวมสมบัติของชาวไวกิ้งมาจากทั่วทุกมุมโลกยุคโบราณและหนึ่งในสมบัติชิ้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือภาชนะที่ห่อด้วยผ้าลินินซึ่งเชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดในเอเชียกลางเมื่อหลายศตวรรษก่อน 2. ถ้วยสเปนโบราณในปี 1622 เรือใบสัญชาติสเปนที่ชื่อซันตามาการิตาถูกพายุเฮอริเคนโค่นซัดจนพังทลายเป็นชิ้นๆที่นอกชายฝั่งเมืองคีย์เวสต์รัฐฟลอริดาในปัจจุบันผู้โดยสารและลูกเรือมากกว่า140คนได้เดินทางไปกับเรือลำนี้โดยได้บรรทุกหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยทองคำแท่งเงินเครื่องประดับอันหรูหราและสมบัติจากโลกใหม่ขึ้นไปด้วยอีกมากมายและเป็นเวลาเกือบ400 ปีที่ซากเรือซันตามาการิตาและสิ่งของต่างๆต้องถูกฝังอยู่ในโคลนและทรายของช่องแคบฟลอริดาจากนั้นในปี 1980 ชิ้นส่วนของซากเรือซันตามาการิตาก็ถูกค้นพบโดยทีมวิจัยและกอบกู้ทางทะเลที่อยู่ห่างออกไป40 ไมล์นอกชายฝั่งฟลอริดาซึ่งพวกเขาได้ค้นพบสมบัติที่จมอยู่ใต้น้ำมูลค่า$25 ล้านสหรัฐอย่างไรก็ตามทีมงานก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่ามันจะต้องมีสมบัติที่มากกว่านี้ซึ่งอาจจะกระจัดกระจายไปตามกระแสน้ำและพายุที่พัดผ่านเป็นเวลานานหลายศตวรรษจนกระทั่งในปี 2008 เครื่องตรวจจับโลหะอายุ 20 ปีและนักประดาน้ำค้นหาสมบัติที่ชื่อไมค์เดอร์มาได้ลงพื้นที่ตรวจค้นโดยการสแกนพื้นมหาสมุทรใกล้กับซากเรือในขณะที่เขาสแกนอยู่นั้นเขาก็พบสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นกระป๋องเบียร์เก่าที่ฝังอยู่ในทรายแต่เมื่อทำความสะอาดแล้วเขาก็ได้รู้ว่ามันคือถ้วยทองคำแท้ขนาดใหญ่ของชาวสเปนซึ่งมีมูลค่ามากกว่า$1 ล้านนั่นเอง 3. รองเท้าบูทแห่งคอร์เทจในปี 1989 นักล่าสมบัติมือสมัครเล่นในเม็กซิโกได้ซื้อเครื่องตรวจจับโลหะแบบเริ่มต้นและออกผจญภัยในทะเลทรายโซโนรันที่ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ต้องห้ามแม้ว่าเหมืองทองและเหมืองเงินอาจจะกระจายอยู่ทั่วภาคเหนือของเม็กซิโกแต่โอกาสที่จะพบก้อนทองคำหรือโลหะมีค่าอื่นๆแบบสุ่มท่ามกลางทะเลทรายนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยชายผู้นี้เริ่มฝึกฝนการสแกนเครื่องตรวจจับโลหะอยู่ในสวนหลังบ้านของตัวเองจนกระทั่งมีข่าวลือว่ามีทองคำอยู่ในเขตอนุรักษ์ย่อยที่สำคัญแห่งหนึ่งของทะเลทรายโซโนรันเขาจึงใช้เวลาค้นหารวมทั้งสิ้นหลายร้อยชั่วโมงภายใต้ความร้อนระอุของดวงอาทิตย์แต่แล้วเครื่องตรวจจับโลหะของเขาก็ส่งเสียงดังขึ้น
ในที่สุดเขาก็ได้ขุดพบก้อนทองคำเนื้อแข็งขนาดใหญ่ที่มีขนาดสูงประมาณ10 นิ้วกว้างประมาณ7 นิ้วซึ่งเป็นทองคำรูปรองเท้าบูทที่หนักกว่า26 ปอนด์ต่อมาของมีค่าชิ้นนี้เป็นที่รู้จักในชื่อรองเท้าบูทแห่งคอร์เตสและยังคงเป็นก้อนทองคำที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบในซีกโลกตะวันตกมีรายงานว่าผู้ค้นพบคนแรกได้ขายมันให้กับเจ้านายของเขาในราคา $30,000 และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามันก็ถูกเปลี่ยนมืออยู่หลายครั้งจนกระทั่งในปี 2008 รองเท้าบูทแห่งคอร์เตสก็ถูกขายในการประมูลที่ราคา $1,553,500 หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือราว 53,000 ล้านบาท 4. คลังสมบัติที่สแตฟฟอร์ดเชียร์ย้อนกลับไปกว่า 1,500 ปีที่แล้วชาวแองโกลแซกซันเกินกว่าครึ่งต้องลุกขึ้นทำสงครามเพื่อชิงความเป็นใหญ่ในอังกฤษยุคกลางและหนึ่งในอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดและมีอำนาจมากที่สุดก็คืออาณาจักรเมอร์เซียซึ่งมีอาณาเขตแผ่ขยายไปทั่วภูมิภาคที่เรียกว่ามิดแลนด์และในปี 2009 เครื่องตรวจจับโลหะของชาวอังกฤษก็ได้ค้นพบสิ่งที่น่าอัศจรรย์ในสแตฟฟอร์ดเชียร์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรแห่งเมอร์เซียในขณะที่การขุดค้นทางโบราณคดีเกี่ยวกับชาวแองโกลแซกซันในครั้งก่อนหน้านี้ก็เป็นเพียงการค้นพบที่เก็บเครื่องประดับและสิ่งของในชีวิตประจำวันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่การขุดพบคลังสมบัติที่สแตฟฟอร์ดเชียร์ครั้งนี้มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งมันได้บรรจุโบราณวัตถุมากกว่า 4,000 ชิ้นจนนับได้ว่าเป็นการค้นพบงานโลหะเงินและทองของชาวแองโกลแซกซันที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากการศึกษาในเวลาต่อมาจึงทำให้รู้ว่าช่างทำโลหะชาวแองโกลแซกซันเป็นช่างฝีมือที่มีพรสวรรค์อย่างมากนอกจากนี้ในคลังสมบัติที่สแตฟฟอร์ดเชียร์ยังมีการค้นพบวัตถุสงครามอีกมากมายอย่างเช่นดาบและหมวกสงครามซึ่งหนึ่งในการค้นพบที่โดดเด่นที่สุดชิ้นหนึ่งก็คือพวกเขาได้ค้นพบหมวกสีทองและเงินอันหรูหราซึ่งคาดว่าจะเป็นของกษัตริย์แม้ว่าจะยังไม่มีใครรู้คำตอบว่าทำไมคลังสมบัติเหล่านี้ถึงถูกฝังในช่วงศตวรรษที่ 7แต่ก็มีการตั้งสมมติฐานไว้ว่าสมบัติเหล่านี้อาจจะเป็นรางวัลจากการทำสงครามหรือแม้แต่อาจจะเป็นเครื่องบูชาเทพเจ้า